บ้านนาฉันเดินทางมาไกลมุ่งสู่เมืองกรุงใหญ่เพื่อหางานเลี้ยงชีพตนชีวิตคนต่างถิ่นเหนื่อยล้าปะปนจนได้พบใครบางคนเปลี่ยนชีวิตฉันไปเธอเป็นหนุ่มเมืองเหนือทำงานในร้านอาหารรอยยิ้มเธอเบ่งบานอบอุ่นกว่าผู้ใดคอยแบ่งข้าวแบ่งเสียงฉึกฉักของรถไฟดังก้องสะท้อนกับเสียงประกาศบนชานชาลาที่อื้ออึงบรรยากาศยามบ่ายแดดร้อนระอุจนอากาศสั่นไหวบรรลือหนุ่มชาวสวนร่างกำยำจากการกรำงานหนักหอบหิ้วกระเป๋าเดินทางใบเก่าที่ผ่านการใช้งานมานับครั้งไม่ถ้วนเดินลงจากขบวนรถด้วยสีหน้าตื่นเต้นปนเหนื่อยล้านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเข้ากรุงเทพเพื่อหาเงินส่งกลับบ้านแต่ทุกครั้งความตื่นเมืองก็ยังทำให้เขาประหม่าอยู่ดีเขามุ่งหน้าไปยังที่พักของจอดเพื่อนสนิทที่เป็นรปภ.ทำงานในกรุงเทพมานานหลายปีทันทีที่เจอกันในห้องพักแคบๆกลิ่นแกงไตปลาหอมฟุ้งเตะจมูกทันทีจอดวางจานข้าวลงบนโต๊ะด้วยท่าทางขึงขังปนขี้เล่นไอ้ลือเป็นไงบ้างวะเดินทางเหนื่อยไหมหน้าตาสดใสผิดคาดนะเนี่ยอ่ะกินซะกับข้าวปักใต้แท้ๆซื้อมาจากหน้าปากซอยคนขายเป็นคนใต้บ้านเราขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากูนี่เห็นแล้วอยากลาออกไปค้าขายแบบเขาบ้างแต่งานครัวเนี่ยกูขอบายฝีมือห่วยแตกอย่างกูขืนทำไปคงไม่มีใครกล้ากินบรรลือหัวเราะร่วนพลางตักข้าวเข้าปากอย่างหิวโหยหิวจนไส้จะขาดมึงเอ้ยเดินทางไม่เท่าไรหรอกแต่ความหิวนี่สิทำกูแทบเป็นลม ส่วนเรื่องมึงจะขายของเนี่ยหยุดความคิดนั้นซะเถอะความรู้เรื่องก้นครัวมึงเนี่ยแค่หางเต่าจะไปสู้เขาได้ยังไงวะเดี๋ยวคนกินได้เข้าโรงพยาบาลกันหมดว่าแต่เรื่องงานที่กูฝากล่ะหางานให้กูหรือยังหรือมึงจะให้กูไปนอนเฝ้าศาลพระภูมิหน้าหอแทนบรรลือเลิกคิ้วกวนประสาทเพื่อนพลางจ้องรอคำตอบด้วยความคาดหวังจอดยิ้มกว้างตบไหล่เพื่อนดังปึกหาให้แล้วอยู่แถวนี้แหละเป็นร้านอาหารหรูหน่อยมึงมีหน้าที่แค่โบกรถให้ลูกค้าแค่นั้นสบายมึงเลยงานเนี้ยเผลอๆได้ทิปเยอะจนลืมกูเลยก็ได้นะถ้ามึงดูแลรถเขาดีๆอ่ะนะแต่กูเตือนไว้ก่อนนะเว้ยช่วงนี้ลูกค้าสาวๆแถวนั้นแซ่บๆทั้งนั้นโบกดีๆระวังจะโดนจอดในใจเขานะมึงบรรลือหัวเราะจนไหล่สั่น ดีว่ะขอบใจมึงมากจริงๆที่หาที่ทางให้ปีนี้คงไม่ต้องมือเปื่อยเพราะล้างจานเหมือนปีก่อนแล้วแต่สาวๆเนี่ยกูไม่สนหรอกสนแต่เงินนั่นแหละงานโบกรถนี่แหละทางกูยิ่งรถคันใหญ่ๆคันสวยๆกูยิ่งถนัดนักแหละยิ่งเครื่องแรงเท่าไหร่กูก็ยิ่งชอบโบกเข้าที่ทั้งสองนั่งกินข้าวกันอย่างอร่อยเสียงหัวเราะลอยคลอไปกับเสียงพัดลมที่หมุนเอื่อยๆในห้องพักที่อบอ้าวแม้อายุอานามจะล่วงเลยมาพอควรและยังไม่มีใครข้างกายแต่ในค่ำคืนนี้บทสนทนาที่เต็มไปด้วยความทะเลนและความเป็นกันเองก็ทำให้ห้องเช่าเล็กๆดูอบอุ่นขึ้นมาถนัดตาชีวิตในเมืองหลวงของบรรลือเริ่มต้นขึ้นแล้วท่ามกลางความหวังที่จะหาเงินไปจุนเจือครอบครัวที่รอคอยเขาอยู่ที่บ้านสวนทางใต้จอดมองเพื่อนที่กำลังเคี้ยวข้าวตุ้ยๆด้วยความสบายใจโดยหารู้ไม่ว่างานใหม่ที่ร้านอาหารแห่งนี้จะพาเขาไปพบกับกุ๊กหนุ่มจากแม่ฮ่องสอนที่มีเสน่ห์ร้ายกาจกว่าที่เขาเคยจินตนาการไว้หลายวันผ่านไปบรรลือกลายเป็นภาพจำของลูกค้าที่แวะเวียนมาที่ร้านด้วยความขยันขันแข็งที่หาได้ยากในคนเมืองจุดนูนเด่นชัดเรียกน้ำย่อยสาวแก่ไม่ไม้ให้น้ำลายส่อกันร่างหนาในชุดเสื้อกั๊กสะท้อนแสงยืนโบกรถท่ามกลางอากาศร้อนระอุและควันพิษจากท่อไอเสียหลายคืนที่ผ่านมาลูกค้าแน่นร้านจนบรรลือแทบไม่ได้หย่อนก้นแต่เขาก็ยังคงยิ้มสู้แลกกับเศษเงินทิปที่ลูกค้าหยิบยื่นให้เป็นน้ำใจถอยอีกนิดนึงครับโอเคได้แล้วครับดึงเบรกมือให้แน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวรถไหลไม่รู้ด้วยนะบรรลือตะโกนบอกลูกค้าด้วยเสียงห้าวทุ้มอย่างคนใจเย็นขณะที่เขากำลังเช็ดเหงื่อที่ไหลเข้าตาก็เห็นมะยมกุ๊กหนุ่มหน้าหวานผิวขาวจัดเดินออกมาสู่บุหรี่ที่มุมประจำบรรลือเห็นอีกฝ่ายเป็นประจำจนคุ้นตาวันนี้เขารวบรวมความกล้าส่งยิ้มซื่อๆไปให้ได้เวลาพักแล้วล่ะครับคุณกุ๊กคำถามเรียบง่ายแต่จริงใจ
ทำให้กุ๊กหนุ่มชะงักและหันขวับมามองทันทีมยมพ่นควันพิษจางๆออกจากปากสายตาคมกริบไล่มองสำรวจตั้งแต่หัวจดเท้าของบรรลือเห็นถึงจุดเด่นสะดุดตาทำเอาหัวใจสั่นก่อนเอ่ยออกไปถามผมเหรอปกติไม่ค่อยมีใครกล้าทักผมเท่าไหร่หรอกนะหรือว่าเห็นผมยืนเหงาเลยอยากจะมาแก้เหงาให้กันมยมถามด้วยถ้อยคำเชื้อเชิญทำเอาบรรลือสะดุดแป๊บบรรลือหัวเราะร่าอย่างไม่อึกอัก ก็ถามคุณนะสิแถวนี้อยู่กันแค่2 คนจะให้ผมไปคุยกับใครล่ะครับผมก็เห็นคุณมานั่งสูบบุหรี่ตรงนี้บ่อยๆแต่เห็นท่าทางคุณดูนิ่งๆเลยไม่กล้าเข้าใกล้เหงาเหรอ ผมชื่อบรรลือนะครับคนบ้านนอกครับแล้วคุณละชื่ออะไรครับบรรลือส่งยิ้มทิมใจแบบคนซื่อที่ดูจริงใจจนหน้าหมั่นไส้มยมยิ้มมุมปากเผยให้เห็นเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความนิ่งขรึมแน่ใจเหรอว่าอยากจะรู้จักผมรู้จักแล้วระวังจะติดใจจนถอนตัวไม่ขึ้นนะไม่ต้องเรียกคุณหรอกอายุน้อยกว่าพี่เยอะเรียกมยมก็พอครับพี่บรรลือมยมขยับตัวเข้าใกล้บรรลือเล็กน้อยกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆผสมกลิ่นบุหรี่จางๆทำเอาคนฟังใจสั่นถ้าอยากรู้อะไรลึกซึ้งกว่านี้เอาโทรศัพท์ออกมาสิแอดไลน์ผมไว้อ่ะนี่เบอร์ผมถ้าอยากรู้อะไรลึกซึ้งกว่านี้ก็โทรมาถามแล้วกันมยมเว้นจังหวะสายตาให้ดูมีความในวันนี้คนเยอะผมต้องรีบไปคุมหน้าเตาเดี๋ยวอาหารจะไหม้ซะก่อนไว้ว่างๆค่อยมานั่งคุยกันนะครับพี่ถึกพี่บรรลือ มยมทิ้งท้ายด้วยเสียงหัวเราะในลำคอก่อนจะหมุนตัวเดินกลับเข้าครัวทิ้งให้คนตัวโตยืนอึ้งกับคำพูดทิ้งท้ายบรรลือยืนเกาหัวแกรกๆสายตามองตามแผ่นหลังบางนั้นไปแบบลืมตัวอะไรของมันวะให้เบอร์กันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอแต่ก็นะกุ๊กคนนี้ท่าทางจะรสชาติจัดจ้านไม่เบาเขาพึมพำกับตัวเองพลางนึกถึงแววตาคู่คมที่เพิ่งจ้องมองมาเมื่อครู่ก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้เก่าๆมองรถที่วิ่งผ่านไปมาด้วยรอยยิ้มที่เปลี่ยนไปจากทุกวันแสงไฟจากหน้าร้านส่องสะท้อนกับเหงื่อที่ยังไม่ทันแห้งบนหน้าผากของบรรลือความเหนื่อยล้าจากการโบกรถตลอดทั้งคืนดูเหมือนจะจางหายไปแทนที่ด้วยความตื่นเต้นเล็กๆที่ซ่อนอยู่ลึกๆบรรลือมองเบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่งเมมในเครื่องพลางนึกถึงใบหน้าขาวจัดของกุ๊กหนุ่มจากแม่ห้องสอนคนนั้นเมืองกรุงที่เขาเคยคิดว่าจืดชืดและมีเพียงหน้าที่การงานกลับเริ่มมีความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆเหมือนกลิ่นหอมของเครื่องแกงที่โชยมาจากในครัวนั่นแหละที่ยิ่งได้กลิ่นก็ยิ่งอยากรู้ว่ารสชาติข้างในนั้นเป็นอย่างไรบรรยากาศแสงไฟสลัวที่หลังร้านอาหารบรรยากาศเงียบสงัดทำให้เสียงหัวใจของคนทั้งสองดังชัดกว่าปกติมยมยืนบิดตัวไปมาด้วยท่าทีเขินอายแต่สายตาซุกซนส่วนบรรลือยืนพิงต้นไม้ท่าทางผ่อนคลายแต่แววตากลับจ้องมองอีกฝ่ายไม่วางตาอ่ะข้าวปูผมผัดมาให้พอดีคืนนี้ผมไม่หิวข้าวเสียดายโควต้าเลยผัดเอามาฝากพี่บรรลือรับไปสิมยมในตาเป็นประกายมือส่งกล่องข้าวให้พลางขยับตัวเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวคนตรงหน้าอ๋อขอบคุณครับไม่เคยกินข้าวผัดปูนี่คือครั้งแรกเขารับกล่องข้าวมาถือไว้แววตาคมกริบจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคู่สวยยิ้มมุมปากแบบหนุ่มมาดเซอร์ที่ดูอันตรายแต่ก็น่าหลงไหลข้าวผัดกล่องนี้ผมผัดความใส่ใจเข้าไปด้วยนะไม่รู้จะกินอร่อยไหมมยมก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดลดเสียงลงจนเหลือเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ชวนให้ใจสั่นจะกินให้หมดเลยจะกินคนผัดด้วยได้ไหมบรรลือโน้มตัวลงมาใกล้หูกลิ่นเหงื่อจางๆผสมกับกลิ่นขี้เต่าแมนๆทำให้มยมชะงักบรรลือยกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งพลางส่งเสียงหัวเราะในลำคอเบาๆถ้ากล้ากินก็จะให้กินว่าแต่กินเป็นเหรอหรือจะให้คนผัดข้าวกินก่อนมยมช้อนสายตามองตอบด้วยความท้าทายลิ้นเล็กๆเลียริมฝีปากตัวเองเบาๆอย่างลืมตัวก่อนจะยิ้มหวานหยดย้อยอันนั้นไม่รู้เหมือนกันต้องลองแล้วล่ะบรรลือจ้องมองริมฝีปากที่ขยับพูดของมยมไม่หว่างตาทั้งสองสบตากันเนิ่นนานราวกับมีกระแสไฟฟ้าบางอย่างวิ่งผ่านพี่บรรลือหยุดวันไหนผมหยุดวันอังคารครับเฮ้ยพี่ก็หยุดวันอังคารเหมือนกันอะไรจะตรงกันขนาดนั้นบรรลือแสร้งทำเป็นตกใจเบิกตากว้างแต่รอยยิ้มกลับกว้างกว่าเดิมเหมือนคนที่รู้อยู่แล้วว่าโชคชะตาไม่ได้เป็นใจ
แต่เป็นเขาที่จัดฉากขึ้นมา งั้นวันอังคารเจอกัน โอเคไหมครับ คุณพี่ถึก เอ้ย ไม่ใช่ คุณพี่บรรลือสุดที่รักมยมพูดคำว่าสุดที่รักด้วยเสียงลากยาวเจ้าเล่ห์ดวงตาพราวระยิบเหมือนกำลังล่อเหยื่อ สุดที่รักเลยเหรอ ชื่นใจจัง เดี๋ยวจะทำให้ได้ร้องคำนี้หลายๆรอบเลย เจอกันสักเที่ยงตรงนี้นะ บรรลือหัวเราะร่าด้วยความชอบใจในความกล้าของอีกฝ่าย ก่อนจะใช้นิ้วชี้เคาะเบาๆที่คางของมยมเป็นการทิ้งท้าย ได้สิครับ ผมจะรอ อีก2 วันเจอกัน กักน้ำไว้เยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยน้ำลงในทุ่งนานะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนปล่อยให้เอง เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะ วันนี้เลิกเร็ว ลูกค้าไม่ค่อยมีมยมขยิบตาให้1 ที ทิ้งท้ายด้วยประโยค2 แง่2 ง่าม ที่ทำเอาคนฟังถึงกับร้อนเผาไปทั้งหน้า เดินกลับดีๆนะ เสียดายไปส่งไม่ได้ ทำงานอยู่น่ะ ที่รัก บรรลือมองตามหลังคนตัวเล็กที่เดินไป พลางหัวเราะในลำคออย่างนึกเอ็นดูในความแสบ อย่าไปส่งผมเลย เดี๋ยวไม่ได้กลับนะ มยมหันมาทรงยิ้มหวานหยดที่แฝงไปด้วยความหมายชวนหวาบหวิว ให้คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นได้รับรู้ถึงความต้องการที่ปิดไม่มิดพูดแบบนี้ พี่จะทนไหวถึง2 วันหรือเปล่านะ บรรลือยืนกอดอกพิงเสาไฟ แววตาที่มองตามร่างมยมไปนั้นเต็มไปด้วยไฟปรารถนา ทั้งสองต่างรู้ดีว่าความเงียบที่ผ่านมากำลังจะถูกแทนที่ด้วยความร้อนแรงในไม่ช้า หัวใจของทั้งสองเต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมานอกอก จากแดนใต้บ้านนาฉันเดินทางมาไกล มุ่งสู่เมืองกรุงใหญ่เพื่อหางาน ห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองที่ผู้คนพลุกพล่าน แต่สำหรับมยมและบรรลือโลกทั้งใบดูเหมือนจะเหลือเพียงแค่เขา2 คน ความตื่นเต้นที่สั่งสมมาตลอด2 วัน เริ่มระเบิดออกมาผ่านสายตาที่จ้องมองกันไม่วางตา เอ้ามารอนานหรือยังครับมยมเดินเข้ามาในชุดที่ดูตั้งใจเลือกมาเป็นพิเศษ สีฟ้าดูสว่างไสวพยายามคุมใบหน้าให้เข้มขรึมเหมือนจะแกล้งหยอก แต่ดวงตากลับเป็นประกายวิบวับมาตั้งแต่บ่าย3:30แล้ว บรรลือตอบด้วยเสียงทุ้มนุ่มลึก สายตาหวานหยดย้อยที่เขาส่งมาทำเอาคนถูกมองถึงกับใจสั่นไหว เอ้านัดกันบ่าย4 โมงไม่ใช่หรอมยมเม้มปากนิดๆด้วยความเขินอายที่ปิดไม่มิดพยายามเบี่ยงสายตาหนีการจ้องมองอันทรงพลังนั้น พอดีพี่ตื่นเต้นนิดหน่อยไม่เคยนัดกับผู้ชายแบบนี้ไงเนี่ยคือครั้งแรกแล้วเราจะไปไหนกันก่อนบรรลือยักไหล่เบาๆอย่างคนซื่อที่พยายามปิดบังความตื่นเต้นก่อนจะส่งสายตาอ่อนๆแบบลูกหมาที่แฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมพี่จะกินข้าวก่อนหรือจะกินผมจะกินขนมก่อนครับมยมแกล้งพูดติดตลกแต่จงใจเน้นคำว่ากินผมให้ชัดเจนพลางเลือกคิ้วท้าทายทำเอาบรรลือถึงกับชะงักหัวใจเต้นรัวผิดจังหวะจนต้องกระแอมแก้เก้อไปกินข้าวก่อนสิพี่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเนี่ยกะว่าจะมากินกับน้องมยมนี่แหละหลังจากนั้นเราไปดูหนังกันไหมพี่ไม่เคยไปดูหนังในโรงเคยดูแต่หนังกลางแปลงในงานวัดก็อย่างนี้แหละคนบ้านนอกคอกทะเลอย่างพี่เขายิ้มมุมปากมือข้างหนึ่งเอื้อมมาแตะแขนมยมเบาๆก่อนจะกระซิบประโยคหลังด้วยน้ำเสียงห้าวลึกที่แฝงความหืนกระหายไว้ในแววตาเอาสิเอาตามนั้นเลยครับวันนี้ผมจะเป็นเจ้ามือเองพี่อยากจะกินอะไรบอกผมด้วยนะวันนี้ผมจัดให้ทุกอย่าง มยมหัวเราะในลำคอเบาๆพลางเดินนำบรรลือเข้าไปในร้านอาหารภายในศูนย์อาหารในห้างสรรพสินค้าทั้งสองเลือกมุมสงบของร้านที่แสงไฟสลัวกินข้าวเยอะๆนะครับพี่บรรลือซื้ออะไรมากินเนี่ยกระเพราไก่ทำไมไม่ใส่ไข่ดาวมยมวางช้อนมองหน้าบรรลือพลางยิ้มหวานพี่ไม่ค่อยชอบไข่ดาวหรอกพี่ชอบไข่เจียวแล้วเองล่ะกินข้าวมันไก่อร่อยเหรอกินข้าวมันพี่ดีกว่าไหมน้อง บรรลือโน้มตัวเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นหอมสะอาดจากตัวมะยมเขาเลิกคิ้วกวนๆส่งสายตาหวานเยิ้มที่สื่อความหมายไปไกลกว่าอาหารบนโต๊ะก็อยากกินนะกระเพราไก่แต่ชอบกินไข่ดาวมากกว่าไข่ดาวพี่บรรลือมะยมลากเสียงยาวอย่างยั่วเย้าดวงตาคู่สวยสบประสานไม่ถอยหนีก่อนจะยิ้มที่มุมปากอย่างผู้ชนะ
เดี๋ยวคืนนี้พี่จะพากินไข่ดาว บรรลือหัวเราะหึๆในลำคอ น้ำเสียงทุ้มต่ำทำเอาบรรยากาศบนโต๊ะอาหารร้อนระอุขึ้นมาทันที หลังอาหารทั้งคู่เดินไปดูหนังด้วยกัน ความมืดในโรงภาพยนตร์กลายเป็นพื้นที่ส่วนตัว มือของทั้งสองประสานกันแน่นหนาตลอดการฉายหนัง ราวกับว่ากลัวว่าหากปล่อยไปแม้แต่วินาทีเดียว ความรู้สึกที่เพิ่งก่อตัวขึ้นจะสลายหายไป หลังจากหนังจบทั้งสองเดินเคียงข้างกันในห้างสรรพสินค้าบรรยากาศเริ่มกลับมาตึงเครียดด้วยแรงปรารถนาที่มากขึ้นคืนนี้นอนที่ห้องผมนะมยมหยุดเดินแล้วหันมาถามตรงๆคำถามเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความในทำเอาบรรลือเลิกคิ้วมองอย่างรู้ทันก่อนจะเผยยิ้มร้ายถ้าไม่บอกก็จะขอนอนอยู่แล้วใครนะ บอกว่าจะให้ปล่อยน้ำเข้าทุ่งนาน้อยให้น้อบรรลือแกล้งลากเสียงกวนประสาทพลางเหลตามองมยมอย่างสำรวจตั้งแต่หัวจดเท้าโดยสายตาที่ดูหิวโหยแซวผมเข้าไปครับตอนนี้ทุ่งนาแห้งแล้งมากปลูกข้าวโพดไว้จะตายหมดแล้วเนี่ยไปขอน้ำจากชลประทานมาหรอระดับนี้แล้วไม่ต้องรอคำสั่งจากผู้ใหญ่บ้านหรอกปล่อยน้ำได้เลย บรรลือหัวเราะลั่นอย่างอารมณ์ดีก่อนจะจับมือแน่นกว่าเดิมพากันเดินออกจากห้างไปสู่ที่พักในยามค่ำคืนจากแดนใต้บ้านนาฉันเดินทางมาไกลมุ่งสู่เมืองกรุงใหญ่เพื่อหางาน ภายในห้องนอนเล็กๆที่อบอวลไปด้วยกลิ่นสบู่หอมอ่อนๆแสงไฟจากโคมไฟหัวเตียงส่องให้เห็นเงืร่างของคนสองคนที่นั่งหันหน้าเข้าหากันบรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจที่สอดประสานกันเป็นจังหวะเป็นยังไงบ้างพี่บรรลือเสื้อผ้าผมพอใส่ได้ไหมตัวเล็กไปหน่อยนะครับก็หุ่นพี่ถึกซะขนาดนั้นมยมนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงานเล็กๆมองสำรวจเสื้อตัวโคร่งที่บรรลือใส่พลางหัวเราะเบาๆดวงตาซุกซนไล่มองตั้งแต่แผงอกหนาลงไปถึงหน้าท้องที่เห็นรอยแยกชัดเจนผ่านเนื้อผ้าแหมกางเกงยีนก็ไม่ถอดเลยนะครับกางเกงรอให้มยมถอดให้นะส่วนเสื้อก็ใส่ได้นะไม่ได้อึดอัดเลยว่าแต่มยมตัวหอมนะอาบน้ำก็ต้องตัวหอมสิพี่ก็ตัวหอมขอหอมได้เปล่าเนี่ยมยมโน้มตัวเข้าไปใกล้แกล้งเอาปลายจมูกเฉียดผ่านแก้มสากของบรรลืออย่างยั่วยวนก่อนจะผละออกแล้วอมยิ้มหอมได้สิจะหอมส่วนไหนดีล่ะว่าแต่จะกินไหมไข่ดาวเดี๋ยวจะทอดให้กินไข่ดาวลูกนี้ไม่ไปหน่อยนะไม่รู้จะชอบหรือเปล่าบรรลือเลยสายตาคมกริบมองมยมสลับกับดวงตาคู่สวยอย่างสื่อความหมายชวนให้จินตนาการไปไกลจนมยมใบหน้าขึ้นสีระเรื่อไข่ดาวฟองนี้ใช้เวลาทอดนานไหมกว่าจะได้กินมยมแกล้งเอียงคอถามด้วยน้ำเสียงหวานหูมือไม้เริ่มอยู่ไม่สุขลูบไหลไปตามแขนกำยำของอีกฝ่ายอย่างเป็นนัยยะไม่นานเปิดปุ๊บกินปั๊บอร่อยปุ๊บรับรองอร่อยถึงใจแน่แต่พี่ไม่รู้ว่าคนกินชอบกินท่าไหนจะเป็นนอนกินหรือว่าจะนั่งกินดีล่ะบรรลือโน้มตัวกดทับร่างมยมให้เอนลงไปบนที่นอนสายตาที่มองมานั้นทั้งหวานเชื่อมและเร่าร้อนจนมยมแทบละลายกินได้ทั้งนั้นแหละครับถ้าเป็นของพี่บรรลือทำให้กินผมชอบทั้งนั้นแหละสิ้นคำพูดสติของทั้งคู่ก็เหมือนถูกตัดขาดสายตาที่ประสานกันไม่ได้มีความลังเลอีกต่อไปบรรลือค่อยๆโอบกอดร่างโปร่งของมยมไว้ในอ้อมแขนอย่างทนุถนอมสัมผัสจากฝ่ามือหนาที่ลูบไล้แผ่นหลังทำให้มยมคร่างแผ่วในลำคอก่อนที่ริมฝีปากจะบดเบียดเข้าหากันอย่างโหยหาท่ามกลางความเงียบเสียงหัวใจที่เต้นระรัวราวกับโกรงรบดังก้องไปทั่วห้องก่อนจะส่งยิ้มที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจภายในป่าลึกที่เงียบสงัดบัดนี้กลับถูกรบกวนด้วยแรงอารมณ์ที่พุ่งพล่านทั้งสองหลอมรวมเข้าหากันด้วยความปรารถนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ท่ามกลางความร้อนแรงที่จุดติดขึ้น และไม่มีทีท่าว่าจะมอดดับลงง่ายๆในค่ำคืนนี้ ริมฝีปากสัมผัสกันและกันอย่างบรรจงค่อยเป็นค่อยไป เสียงบรรลือคำรามเสียงต่ำสายตาดุดันดิบเถื่อนเหมือนเป็นคนละคนจ้องลึกเข้าไปในดวงตาราวเหมือนจะจับผิดบรรลือก็ไม่รอช้าจู่โจมซอกคอขาวของคนร่างเล็กทันทีในขณะเดียวกันก่อนที่เครื่องบินจะเทคออฟบรรลือค่อยๆบรรจงบังคับเครื่องบินทะยานสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิดไม่ยอมไม่ขัดขืนและยอมรับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นกลิ่นกายของความเป็นชายประชันชิดทำให้หัวใจของมะยมเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมานอกอกใบหน้าแดงกล่ำหอบเหนื่อยด้วยอารมณ์รักอย่างถึงที่สุดทำให้มะยมได้รับรางวัลที่ล้นหลามอิ่มเอมกลิ่นของการต่อสู้ลอยอบอวนภายในห้องหลังจากที่ทั้งสองทำธุระเสร็จบรรยากาศภายในห้องเย็นสบายการหลับไหลของค่ำคืนที่กำลังจะเกิดขึ้นดำเนินไปอย่างช้าๆจนถึงเช้าวันใหม่จากแดนใต้บ้านนาฉันเดินทางมาไกลมุ่งสู่เมืองกรุงใหญ่เพื่อหางานเลี้ยงชีพตนชีวิตคนต่างถิ่นเหนื่อยล้าปะปนจนได้พบใครบางคนเปลี่ยนชีวิตฉันไปเธอเป็นหนุ่มเมืองเหนือทำงานในชีวิตคู่ที่เริ่มลงตัวบรรลือกลายเป็นแขกประจำและผู้อาศัยถาวรในใจของห้องมะยมทุกตารางนิ้วในห้องนี้อบอวลไปด้วยความสุขที่พวกเขาสร้างขึ้นร่วมกันยามเย็นที่ควรจะเป็นเวลาพักผ่อนกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่ตั้งตารอที่จะได้กลับมาพบกันมะยมยืนจัดของในครัวหันไปถามบรรลือที่เพิ่งทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาด้วยสีหน้าอ่อนโยนพี่ถึกเย็นนี้พี่อยากกินอะไรครับผมเลิกงานก่อนจะได้ซื้อเข้าไปเตรียมไว้ให้มะยมเอ่ยเสียงแผ่วพลางขยับตัวเข้าไปหาบรรยากาศรอบตัวดูอบอุ่นเหมือนคู่รักที่อยู่กินกันมานานบรรลือไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านไปเขาคว้าเอวมะยมดึงเข้ามาจนแนบชิดก่อนจะโน้มใบหน้าลงไปกระซิบที่ข้างหูกินอะไรก็ได้ครับหลังจากกินข้าวเสร็จขอต่อด้วยของหวานนะเอาเหมือนเดิมได้ไหมบรรลือจงใจเป่าลมหายใจอุ่นๆรดใบหูของมะยมส่งสายตาหวานเชื่อมและยักคิ้วให้หนึ่งทีอย่างเป็นนัยยะว่าของหวานที่ว่านั้นคืออะไรไม่เบื่อหรอกินของหวานทุกคืนไม่กลัวอ้วนหรอมะยมหัวเราะร่วนพยายามดันหน้าอกกว้างของบรรลือออกเบาๆแต่ใบหน้ากลับแดงซ่านด้วยความเขินอายที่ปิดไม่มิดเป็นแฟนพี่ก็ต้องดูแลพี่ให้อย่าผอมสิไม่งั้นไม่มีแรงทำงานนะบรรลือหัวเราะร่าด้วยความพอใจจมูกโด่งกดลงบนแก้มใสของมะยมฟอร์ดใหญ่ก่อนจะปล่อยตัวให้เป็นอิสระครับรู้แล้วของหวานนั่นเดี๋ยวจัดให้ส่วนกับข้าวเนี่ยผมอยากกินชาบูนะคืนนี้เรากินชาบูกันนะเคยกินหรือเปล่ามะยมเลิกคิ้วมองอย่างเอ็นดูในความหืนกระหายที่บรรลือไม่เคยปกปิดไม่เคยกินอ่ะมันเป็นยังไงล่ะบรรลือทำหน้างุนงงแบบคนซื่อที่ดูน่ารักในสายตามะยมเลิกงานแล้วรีบกลับมาแล้วกันเดี๋ยวจะรอกินที่ห้องไปละเดี๋ยวก่อนสิขอจูบทีนึงคิดถึงเนี่ยบรรลือพูดเสร็จพร้อมกับโน้มตัวลงไปประทับริมฝีปากเบาๆก่อนที่มะยมจะไปทำงานทำแบบนี้ประจำในทุกๆวันอยู่แล้วมะยมยิ้มกว้างคว้ากุญแจรถก่อนจะหันหลังเดินออกจากห้องไปทิ้งให้บรรลือนั่งมองตามหลังด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักเมื่อประตูปิดลงบรรลือนั่งเอนหลังพิงโซฟาแววตาคมกริบที่เคยดูดุดันกลับอ่อนแสงลงเหลือเพียงความหลงไหลเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าผู้ชายหมาดเซอร์อย่างเขาจะยอมทิ้งชีวิตอิสระมาจมปลักอยู่กับห้องเช่าเล็กๆของคนตัวเล็กคนนี้
แต่เมื่อได้ลิ้มลองความหอมหวาน และสัมผัสที่ทำให้หัวใจเต้นแรงทุกคืนวัน เขาก็พบว่าตัวเองถอนตัวไม่ขึ้นเสียแล้ว เขาหลงรักมะยม หลงรักการได้หยอกล้อ การได้ครอบครอง และยิ่งไปกว่านั้นคือการได้รู้ว่า ในค่ำคืนนี้ เขาจะเป็นคนเดียวที่ได้ลิ้มรสของหวานที่มะยมเตรียมไว้ให้ บรรลือยิ้มออกมาคนเดียวอย่างมีความสุข ชีวิตที่เคยเงียบเหงา บัดนี้กลับเติมเต็มด้วยจังหวะหัวใจของคนสองคนที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน หลายเดือนผ่านไปทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกัน ความรักเบ่งบาน ความคิดสร้างเนื้อสร้างตัวของทั้งสองก็ตามมา ภายในห้องพักที่เคยคึกคัก บัดนี้ถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศแห่งความเปลี่ยนแปลง แสงไฟสีนวลในห้อง สะท้อนให้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความคิดถึงล่วงหน้าของคนทั้งสอง เมื่อความจริงเรื่องการกลับบ้านของบรรลือมาถึง พี่คงต้องกลับบ้านไปดูแลสวน ใส่ปุ๋ย อีก3 เดือนผลไม้ก็จะออกดอกแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่พี่ถึงจะมาหางานทำที่กรุงเทพอีกทีหนึ่ง บรรลือนั่งลงบนโซฟาพลางมองหน้ามะยมด้วยแววตาไหววูบ เขาพยายามเก็บซ่อนความเสียดายไว้ภายใต้ท่าทางนิ่งเฉย มือถือแก้วกาแฟสั่นเล็กน้อย ส่วนมะยมนั้นกำลังต้มโจ๊กให้กับคุณพี่ถึก แฟนหนุ่มเพิ่งรักกันใหม่ๆ ผมคิดไว้แล้วล่ะว่าสักวันพี่จะต้องกลับบ้าน ขึ้นชื่อว่าจังหวัดพัทลุงผมก็ไม่เคยไปหรอกนะ แถวบ้านพี่พอจะมีที่เปิดสำหรับขายอาหารตามสั่งไหมครับ ผมเคยใฝ่ฝันไว้ว่าอยากเปิดร้านอาหารตามสั่งร้านเล็กๆสักร้าน หาแถวในเขตชุมชน ตามหมู่บ้าน กับข้าวที่ผมเป็นกุ๊กจะได้ให้คนอีกระดับได้กิน ในราคาที่ถูกและอร่อย เสมือนกุ๊กจากภัตตาคารลงมือทำเอง แต่ผู้กินเป็นชาวบ้านธรรมดา รับรองว่าขายดีแน่ๆมะยมเดินมานั่งบนโซฟากับบรรลือ แล้วหลังพิงหน้าท้องและล่อนแข็งแกร่ง มองหน้าบรรลือ แววตาเป็นประกายฝัน มือข้างหนึ่งลูบไล้ไปตามแขนของบรรลือ เพื่อปลอบประโลมทั้งตัวเขาและตัวเอง เอาสิหน้าบ้านพี่เหมาะเลย เพราะเป็นเขตชุมชนติดกับโรงเรียน เด็กนักเรียนก็เยอะ ครูคนในหมู่บ้านก็มีมากมาย ร้านอาหารตามสั่งแถวนั้นไม่มีแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียว ถ้าเราไปเปิดอาหารตามสั่ง มีไก่ย่างส้มตำเพิ่มเข้ามา คงจะขายดิบขายดีแน่เลย ก็แถวนั้นไม่มีคนขาย สนใจไหมล่ะ พี่ให้มะยมตัดสินใจก่อนนะ บรรลือขยับตัวเข้ามาใกล้ จนเขาได้กลิ่นตัวหอม แววตาคมกริบจ้องลึกเข้าไปในดวงตามะยม อย่างต้องการคำตอบที่มากกว่าเรื่องร้านอาหาร ได้ครับ วันที่พี่กลับบ้านผมจะลางานสักอาทิตย์หนึ่งไปดูทำเลที่ตั้งที่จะเปิดร้านที่หน้าบ้านพี่ ผมเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งอยากมีร้านอาหารเล็กๆเป็นของตัวเองมานานแล้ว ไม่คิดว่าจะได้แฟนเป็นคนใต้แถมยังเป็นผู้ชายอีกแต่ผมก็รักสุดหัวใจนะ รักคนเดียวด้วย ไม่เผื่อใจไว้เจ็บเลยนะ อย่าทำให้ผมอกหักล่ะ มะยมหัวเราะเบาๆพลางแกล้งใช้นิ้วจิ้มหน้าอกแกร่งของบรรลือเบาๆเป็นการคาดโทษแบบน่ารัก ใครจะทิ้งลงเหรอครับ พี่ดิต้องเป็นฝ่ายพูดคำนั้นว่า อย่าทิ้งพี่ไปหาใครอีกนะ เขาขาวน่ารักแบบนี้ เก่งไปซะทุกอย่างแบบนี้ โดยเฉพาะปากเนี่ย พี่ติใจมากเลย เอาค่อยว่ากัน พอดีเลย กลับบ้านพร้อมพี่ จะพาไปเที่ยวใต้ ไปกินของใต้อร่อยทุกอย่าง จริงไหมล่ะมะยมก็กินไปแล้วนี่ อร่อยไหมล่ะ เห็นกินทุกคืน บรรลือหัวเราะร่าด้วยความชอบใจในความน่ารักของอีกฝ่าย เขาฉวยโอกาสดึงร่างโปร่งของมะยมเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขนแน่น แรงกอดนั้นสื่อถึงความต้องการที่จะผูกมัดหัวใจคนในอ้อมแขนนี้ไว้ตลอดไป แต่มะยมนั้นรีบฉวยโอกาสมือกอดคอ แล้วโน้มตัวมาจูบเบาๆ สื่อให้เห็นถึงผู้คุมเกม พูดเองเองก็เป็นนะคนเรา ผมต้องแต่งตัวไปทำงานและพี่ก็อยู่บ้านดีๆแหละมะยมซบหน้าลงกับอกกว้างสูดกลิ่นกายที่คุ้นเคย แกล้งขยิบตาให้ทีหนึ่งก่อนจะหัวเราะคิกคักด้วยความสุขที่อบอวลไปทั่วหัวใจ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่สื่อกัน ปล่อยให้ความฝันเกี่ยวกับร้านอาหารเล็กๆในสวนทางใต้ ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ บ
บนใบหน้าเสียงหัวเราะที่แผ่วไล้ค่อยๆเลือนหายไป บอกให้รู้ว่าไม่ว่าวันพรุ่งนี้หรืออนาคตจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้พวกเขามีกันและกันอยู่เต็มหัวใจ จากแดนใต้บ้านนาฉันเดินทางมาไกล มุ่งสู่เมืองกรุงใหญ่ เพื่อหางานเลี้ยงชีพตน ชีวิตคนต่างถิ่น บรรยากาศสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัตรคละคล่ำไปด้วยผู้คน แต่ท่ามกลางความวุ่นวาย บรรลือและมยมกลับยืนเคียงข้างกันราวกับโลกหยุดหมุน แสงแดดอ่อนๆยามเช้า ลอดผ่านกระจกสถานี ตกกระทบใบหน้าของทั้งสอง ที่เปี่ยมไปด้วยความหวังและความตื่นเต้น พร้อมหรือยัง ที่จะไปดูทำเลเปิดร้านอาหารเล็กๆที่บ้านพี่ แล้วเราจะเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันจริงๆจังๆสักที แต่แบบลับๆนะ เรารู้กันแค่2 คน ส่วนครอบครัวพี่ไม่ต้องเป็นห่วง พี่จะคุยกับพวกเขาเอง บรรลือสะพายกระเป๋าใบใหญ่ไหล่หนึ่ง อีกมือหนึ่งคว้ามือมะยมมาบีบแน่น สายตาคมกริบจ้องมองมะยมด้วยความแน่วแน่และอ่อนโยน อย่างที่มะยมไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน พร้อมแล้วครับ พร้อมเดินทาง ทั้งตัวและหัวใจ ผมฝากพี่ดูแลผมด้วยละกัน ไปครั้งนี้คงได้คำตอบ ว่าจะปักหลักอยู่ที่นั่น หรือจะต้องกลับมาทำงานที่นี่ต่อ แล้วรอวันที่พี่กลับมาหาผมอีกที มะยมพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อย พลางโน้มตัวเข้าไปใกล้ แกล้งซุกหน้าลงกับไหล่กว้างของบรรลือ เพื่อหลบสายตาผู้คนรอบข้างที่พลุกพล่าน ไม่หรอก ถ้าเป็นแบบนั้น พี่ดิต้องทรมานทั้งตัวและหัวใจอย่างแน่นอน เอานะ พี่เชื่อว่าในหมู่บ้านพี่เป็นหมู่บ้านใหญ่ ผู้คนมากมาย ติดกับโรงเรียน มีตลาดนัดเกือบทุกวัน เราเป็นคนบุกเบิกร้านอาหารตามสั่ง ถ้าขายดีพี่ก็ไม่ต้องเข้ามากรุงเทพเพื่อมาหางานทำช่วงผลไม้หมดฤดูแบบนี้หรอก เราช่วยกันทำมาหากินที่บ้านเราดีกว่า พี่เปรียบเทียบกันแล้วที่กรุงเทพค่าเช่า ค่ากิน ค่ารถ บวกลบแล้วเหลือไม่กี่บาทหรอก แต่ถ้าอยู่ที่บ้านเราได้เก็บเต็มๆเลยนะ บรรลือขยับตัวลงมานั่งเบียดมะยมบนม้านั่งสถานี ลดเสียงลงจนเหลือเพียงเสียงกระซิบข้างหู น้ำเสียงที่มั่นคงนั้นทำให้อีกฝ่ายอุ่นใจขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ผมเห็นด้วยครับ และผมมั่นใจว่า เราต้องขายได้และขายดีอย่างแน่นอนมะยมหันมามองหน้าบรรลือ แววตาเป็นประกายสดใส เขาแกล้งขยิบตาให้1 ทีด้วยความทะเลนตามนิสัย ก่อนจะลดมือลงไปกุมมือบรรลือแน่นใต้กระเป๋าใบใหญ่ ท่ามกลางเสียงประกาศขึ้นรถไฟสายใต้ ทั้งสองลุกขึ้นยืนประสานสายตากันนิ่ง ราวกับจะเก็บรายละเอียดของใบหน้าคนตรงหน้าไว้ในใจ ความกังวลที่เคยมีในกรุงเทพถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เหลือเพียงอนาคตข้างหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆที่พัทลุง มือที่กุมกันไว้นั้นไม่ใช่แค่การจับมือ แต่มันคือคำสัญญาที่ทั้งสองต่างรู้ดีว่า ต่อให้ทางข้างหน้าจะยากลำบากเพียงใด พวกเขาก็จะไม่มีวันปล่อยมือจากกัน ความรักของคนใต้หุ่นถึกมาร์เซอร์กับหนุ่มเหนือผู้เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ได้เดินทางมาถึงบทสรุปที่แสนอบอุ่นบรรจบกันอย่างสวยงามณเส้นทางรถไฟที่มุ่งหน้าสู่บ้านที่พวกเขาทั้ง2 คนสร้างขึ้นด้วยใจ ทั้งสองเดินเคียงคู่กันไปตามชานชลามุ่งหน้าสู่ตู่รถไฟที่กำลังจะพาพวกเขาไปพบกับชีวิตใหม่ ในใจของทั้งคู่นั้นต่างรู้ดีว่าของหวานที่พวกเขาจะได้รับหลังจากนี้จะไม่ใช่เพียงแค่ความสุขชั่วคราวในห้องพักแต่เป็นความหวานที่ยั่งยืนตลอดไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่าน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Don Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีก ช่องทางการช่วยเหลือ
อยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ ฉันไป เธอเป็นหนุ่มเมืองเหนือทำงานในร้านอาหาร รอยยิ้มเธอเบ่งบานอบอุ่นกว่าผู้ใด คอยแบ่งข้าวแบ่งแกง คอยดูแลห่วงใยซื้อของที่จำเป็นให้ในวันที่ฉันลำบาก จากคนไม่รู้จักกลับกลายเป็นคนสำคัญ เติมความฝันให้กันในวันที่ใจอ้างว้างขอบคุณฟ้าที่พาเรามาพบกันจากคนใกล้กับคนนั้นจากเมืองเหนือแสนไกล แม้ต่างถิ่นต่างภาษาแต่หัวใจพูดภาษาเดียวกันได้ คือคำว่ารักที่มอบให้จากหัวใจจริงๆจะจับมือได้